นี่คือป้าแช่มก่อนใช้มาร์เก็ต1 เดือนต่อมาและนี่คือป้าแช่มหลังใช้มาร์เก็ตอ้าวทำไมยังเหมือนเดิมอ๋อไม่ต้องงงเพราะว่ามาร์เก็ตเขาเป็นสารกำจัดวัชพืชไกลโฟเสตของหมาแดงไม่ได้ให้ดูที่ป้าแช่มไปดูที่ทุ่งนานอนเห็นมะไม่ว่าวัชพืชชนิดไหนก็ตายเรียบไม่มีเหลือมาร์เก็ตไกลโฟเสตของหมาแดงคุณภาพเต็มเปอร์เซ็นต์ครบไม่ปลอมปนไม่โกงเกษตรกร